ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ไม่ถึง2 ชั่วโมงเราจะได้พบกับดอยเล็กๆที่ชื่ออาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่และนักท่องเที่ยวยังไม่ค่อยรู้จักแต่เขาบอกว่าถ้าโชคดีเราจะอยู่ท่ามกลางทะเลหมอกมองไปตรงไหนก็เห็นแต่ภูเขาจนตัวเราเหลือนิดเดียวและถ้าเราลองมานอนค้างในที่พักที่อยู่จุดสูงสุดของดอยใช้ชีวิตแบบไม่ต้องสนใจนาฬิกาใช้สมองแบบให้เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติและระหว่างทางที่จะเดินทางมาที่นี่จะได้เจอกับน้ำตกที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าที่คุณอาจจะไม่รู้ว่ามันสวยขนาดนี้ได้เหรอโอ้สวยไม่ธรรมดาครับน้ำตกนี้และจะขับรถไปเที่ยวต่อยังวัดโบราณที่มีอุโมงค์เก่าแก่อายุหลายร้อยปีเดินมาเจออุโมงค์แล้วเขียวจริงด้วยเนี่ยและทั้งหมดนี้คือการเดินทางสู่ดอยม่อนเงาะจังหวัดเชียงใหม่ครับและแน่นอนครับเราจะรถทริปไปนอนบนดอยด้วยรถคันนี้ครับ Hilux Revo Pre-Runner ครับซึ่งเขาบอกว่าขับสบายแถมประหยัดสุดๆแล้วทริปนี้ครับเราจะมาพิสูจน์กันนะครับให้ทุกคนดูว่าขับสบายจริงหรือเปล่าและจะประทับใจหรือเปล่านะไปดูกันสวัสดีจากเชียงใหม่นะครับและเรากำลังจะไปที่ดอยม่อนเงาะครับผมนี่หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อหรือเคยได้ยินแล้วก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันเป็นอีกดอยหนึ่งครับที่เราอยากลองไปนอนพักดูแล้วก็ตอนนี้แวะระหว่างทางอยู่ที่ Wooden Coffee Bar นะครับนี่น่ารักมากเป็นคอฟฟี่เล็กๆนะครับแล้วก็นี่ครับเจอเนี่ยคนมาเที่ยวครับเขาเล่นกับแมวอยู่นะครับทุกร้านนะฮะเฮ้ยอันนี้เหมยห้องเลยเหมยห้องตอนโดนจับนอนหงายนะครับและนี่คืออาเอิร์ธสั่งให้เลยขอบคุณมากครับได้พวกไก่มีไหมกุญแจบ้านอยู่ในรถเราเจอหรือยังคุณแจรถน่ารักเชิญมีอะไรจะคุยกับคนดูไหมเราจะไปไหนเรากำลังจะไปจูเลียแคมป์อยู่ไหนอยู่ม่อนเงาะมันเงาะนี่เป็นอะไรเป็นส่วนเงาะเป็นเงาะเป็นส่วนเงาะนั่นแหละครับเขาเงาะเยอะก็เลยกลายเป็นม่อนเงาะเขารู้อยู่แค่นั้นแหละครับปล่อยเขาไปนอนหงายให้คนเกาจกพุงดีกว่าจกพุงเปล่าไม่จกหรอกเดี๋ยวเราจะไปนะครับจูเลียแคมป์ม่อนเงาะนะครับขึ้นดอยม่อนเงาะกันแล้วก็ไปจูเลียแคมป์มาเป็นที่พักครับอยู่ข้างบนจริงๆถ้าเป็นไปได้ฝนตกตอนเช้าจะมีหมอกด้วยแต่มาดูไม่น่าตกอ่ะดูทรงนะฮะแต่ไม่เป็นไรฮะดูว่าจะหนาวหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องรอดูไปกันหลายคนเนี่ยนะครับก็อาจจะยังไม่ค่อยรู้จักที่นี่กันเยอะมากครับแต่ต้องบอกว่าบรรยากาศที่นี่มันดีสุดๆนะฮะและขับรถจากตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยมาแค่ประมาณชั่วโมงเดียวเองนะที่นี่คือดอยม่อนเงาะนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลเมืองกายอำเภอแม่แตงนะบนดอยนี้นะครับเป็นที่อยู่ของชาวม้งสมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านที่นี่ทำไร่เลื่อนลอยนะปลูกฝิ่นกันเป็นหลักจนภายหลังครับทางภาครัฐเนี่ยนะครับเข้ามาส่งเสริมให้หันมาปลูกพืชทดแทนปัจจุบันครับผลผลิตที่ขึ้นชื่อเลยก็คือฟักทองญี่ปุ่นนอกจากนี้ก็ยังมีแบบไร่ชาไร่กาแฟและผลไม้หลายชนิดเลยนะและด้วยความที่ว่ายอดดอยนะครับมีความสูง 1,400 เมตรที่นี่ก็เลยกลายเป็นหนึ่งในจุดชมวิวภูเขาและทะเลหมอกที่สวยมากครับถ้าอยากได้บรรยากาศแบบเต็มๆนะแนะนำครับให้ลองมานอนค้างสักคืนนึงนะเพราะว่าบนดอยเนี่ยมีทั้งที่พักลานกลางเต็นท์แบบให้บริการเต็มไปหมดนะและรอบนี้ครับเรานอนกันที่จูเลียแคมป์ม่อนเงาะนะฮะซึ่งถือว่าอันนี้เป็นที่พักที่แบบอยู่จุดสูงที่สุดบนดอยเลยนะจากห้องพักครับสามารถมองเห็นวิวภูเขาได้แบบโอ้โหไกลมากสุดลูกหูลูกตาห้องพักมี2โซนครับโซนด้านบนแล้วก็ด้านล่างครับราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 2,400 บาทรวมอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะแต่ไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะคือเช้ามาครับถ้าเราโชคดีจะได้เห็นกับวิวหมอกครับที่ปกคลุมไปด้วยทั้งดอยด้วยนะต้องบอกเลยครับว่าเดี๋ยวมาลุ้นกัน
ตอนนี้นะครับอีกประมาณ15นาทีครับเราจะถึงที่หมายเนาะแล้วก็เส้นทางจะเป็นแบบทางขึ้นลงแล้วก็โยกซ้ายโยกขวาอยู่ตลอดเส้นทางก็คือเอาง่ายๆครับถนนมันจะแคบนิดนึงนะใช้สกิลในการขับรถพอสมควรเราต้องใช้เกียร์ต่ำนะฮะเพราะฉะนั้นรถควรจะเป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อมีกำลังในการขึ้นเนาะบ้านรอบๆก็จะเป็นแบบบ้านไม้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่ในแบบภูเขาก็เป็นตามดอยฮะทุกคนนั่นแหละเดี๋ยวคิดว่าอีกสักพักน่าจะถึงนะแต่ว่าใครเมารถง่ายนี่ก็ต้องดูนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันเมาใช้ได้เลยโอเคไปครับใกล้แล้วถึงแล้วครับเกือบสุดเส้นทางผ่านไปครับแล้วตะโกนพร้อมกันว่าวิลสันโอ้โหขึ้นมาอยู่ข้างบนอากาศก็เริ่มเย็นๆคิดว่ากลางคืนน่าจะเย็นกว่านี้ตอนนี้ยังมีแดดอยู่นี่เขาเขียนว่าหมอกเป็นเรื่องของพรุ่งนี้นะครับวันนี้ยังไม่ต้องมีแล้วก็ห้องพักก็จะมีชื่อเนี่ยทานตะวันบานชื่นชวนชมนาฏพุทธซ้อนนะฮะนี่ทางเดินไปที่พักเป็นอย่างนี้บ้านพักกากรองว้าวโอ้ยสวยมากทุกคนอ่างน้ำเขาก็จะคุมไว้ก็เปิดมาปุ๊บเนี่ยนอนถ่ายรูปได้คือตอนแรกห้องมันจะเหมือนโอเพนใช่ไหมแต่จริงๆมันปิดได้นะฮะนี่โอ้ยมันก็มีมุ้งให้คุมอีกทีหนึ่งฮะสำหรับคนที่กลัวแมลงเพราะแมลงมีแน่ๆเนาะอยู่บนเขาโอ้ยเขาทำดีมากเลยข้าววันนี้ครับกินได้เลยฮะมีหมูกระทะกับอาหารตามสั่งนะมีข้าวผัดกะเพราหมูกะเพราไก่หมูกระเทียมไก่กระเทียมผัดกะหล่ำปีน้ำปลาตุกู้ไปสั่งก่อนตอนนี้อากาศเย็นแล้วนะฮะหนาวเขามีเล่นดนตรีโฟล์กซองเนี่ยนะเล่นแบบเพลงเหนืออย่างเงี้ยเพลินมากฮะเดี๋ยวไปนอนกันพรุ่งนี้มาลุ้นกันว่าจะมีหมอกตอนเช้าไหมทุกคนยามเช้าครับตอนเช้าก็เขาเอาข้าวมาเสิร์ฟที่ห้องเลยนะเมื่อเช้ามีหมอกนะครับแต่ไม่ได้เยอะมากเป็นหมอกแบบอยู่ตามแบบภูเขาอะอย่างเงี้ยแบบสวยดิแมลงบินเฉียวหัวไปนะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวนะครับในโซนแถวนี้กันแล้วก็ขับรถลงไปถึงแล้วครับน้ำตกหมอกฟ้าต้องกลายเป็นเขาที่พาไปทุกสิ่งที่ฝันกันเอาไว้หมดแล้วไม่เหลือสักอย่างค่าเข้า20 บาทสำหรับคนไทยเพิ่งสังเกตว่าตั้งแต่มาเห็นมีแต่ฝรั่งมาเที่ยวนะ
แล้วทุกคนก็มาพร้อมกับชุดแบบเล่นน้ำอะแต่ว่าเป็นที่นิยมสำหรับชาวต่างชาติ เพราะว่ายังไม่เห็นคนไทยหรือเปล่าเดี๋ยวเดินไปดูก่อนน่าจะถึงแหละเหมือนต้องเดินขึ้นสูงเรื่อยๆว้าวเนี่ยครับพื้นก็จะเป็นฟิลประมาณนี้ในนี้สามารถมาเดินเทรลได้นะครับแล้วก็มีถ้ำผาหน้าคนมีน้ำตกน้ำตกหมอกฟ้านี่ถือว่าอันซีนสำหรับผมมากนะเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามีน้ำตกนี้อยู่แล้วมันสวยขนาดนี้ฮะตั้งอยู่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพดอยปุยนะที่นี่มีน้ำตกสูงราวๆ30 เมตรนะครับเวลาน้ำไหลตกลงมากระทบกับแอ่งน้ำด้านล่างเนี่ยมันจะเกิดเป็นละอองฟุ้งกระจายขึ้นมาเลยครับดูคล้ายกับหมอกลอยลงมาจากฟ้าความสวยงามนี้ครับทำให้ที่นี่ได้ชื่อว่าน้ำตกหมอกฟ้านั่นเองตรงบริเวณแอ่งน้ำด้านล่างสามารถลงเล่นน้ำได้ด้วยนะโดยเฉพาะถ้ามาในช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่าน้ำนี่แบบเย็นสดชื่นสุดๆไปเลยฮะแล้วตะโกนพร้อมกันว่าวิลสันโอ้สวยไม่ธรรมดาครับน้ำตกนี้คนไม่ค่อยเยอะมากนะครับโอ้น้ำตกนี้สวยนะสวยเลยอ่ะแล้วครับตอนนี้ก็ไม่มีใครแล้วครับน้ำตกเป็นของเราแต่ฝนตกเลยรีบเดินออกก่อนเพราะว่าเหมือนเมฆกำลังมาเพิ่มนะก็เดี๋ยวเสร็จตรงนี้ครับเราจะเริ่มขับกลับเข้าไปในเมืองเนาะเราจะไปแวะวัดหนึ่งครับที่เราอยากแวะแต่มันอยู่ในเมืองเนาะแต่ว่าก่อนจะไปวัดก็จะแวะคาเฟ่หาอะไรกินก่อนนะฮะนี่นะแล้วนี่คือเสื้อวิลสันของทูเอนโกนะหมวกด้วยหมวกนี่หมวกสุรห้องครับซีรีส์ล่าสุดหลังจากที่ได้ลองขับมาทั้งวันนะครับผมจะมารีวิวให้ฟังครับอย่างแรกเลยครับที่ชอบนะคือรุ่นนี้ขับง่ายครับขับสบายมากนะเจอทางขึ้นเขานะครับหรือว่าเจอหลายๆโค้งเนี่ยอันนี้เร่งได้สบายมากเพราะว่าคันนี้ครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.4 GD Super Power ครับที่มีกำลังสูงสุด150 แรงม้าและเทคโนโลยีหัวฉีดน้ำมันแบบอัจฉริยะ IR ที่ช่วยให้เครื่องยนต์นะครับทั้งแรงทั้งประหยัดน้ำมันไปพร้อมกันเลยนะและอย่างหนึ่งนะครับที่เรารู้สึกเลยคือนั่งสบายด้วยระหว่างทางนะครับภายในห้องโดยสารเนี่ยถือว่าค่อนข้างนิ่งเลยซึ่งอันนี้ต้องยกให้กับระบบช่วงล่าง Super Flex Suspension นะครับของ Hilux Revo Pre-Runner เลยฮะตัวโชคอัพเนี่ยนะครับเขาปรับจูนมาใหม่นะทำให้ช่วงล่างเนี่ยนุ่มขึ้นนั่งสบายมากขึ้นนอกจากนี้ครับด้านในยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้แบบครบนะฮะซึ่งส่วนตัวนะครับผมชอบจอสัมผัสขนาด 10.25 นิ้วมากที่รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเวลาเดินทางครับก็ต้องเปิดแมปไปด้วยใช่ไหมฟังเพลงไปด้วยอันนี้คือสะดวกมากนะฮะส่วนตอนนี้ครับรถพร้อมแล้วคนก็พร้อมครับเพราะฉะนั้นเราเดินทางกันต่อเลยฮะตอนนี้มาคาเฟ่นะครับอาคาอาม่าอาคาอามาไม่ใช่อาม่าหรืออาม่าเป็นคาเฟ่นะฮะสงบเป็นไม้มีต้นไม้ใหญ่มาเล่นกันเร็วบุดเข้าไปแล้วหมาเด็กนี่มันน่ารักจริงๆเลยว่ะ เรียบร้อยครับกาแฟอร่อยเดี๋ยวเราขับไปกินข้าวนะครับเมื่อกี้ถามเขาบอกเขาแนะนำร้านชื่อไม้เหือน
ไม้เฮือนอะไรนะ60เหรอนะฮะก็ตามคนที่นี่แนะนำเลยครับแนะนำอะไรก็กินนั่นแหละนี่ครับมาตามคำแนะนำโอ้ทางเข้าสวยนะเนี่ยเขียวขจีมากินข้าวนะนี่คือการกินให้เปื้อนน้อยที่สุดนะสั่งเป็นข้าวซอยไก่นะแล้วก็3 ชั้นทอดกินเปล่าๆอร่อยถึงแล้วครับนี่คือมาวัดอุโมงค์เนาะเป็นวัดหนึ่งที่จริงๆเขาก็เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมครับมีมานานโบราณมากแล้วก็เคยร้างมาช่วงหนึ่งเนาะแล้วเขาก็แบบมาทำใหม่แต่ว่าที่หลังๆเนี่ยมันมีคนมาเที่ยวเนี่ยนอกจากจะมาปฏิบัติธรรมมาไหว้พระเนี่ยมาถ่ายรูปนะฮะเพราะว่ามันมีอุโมงค์เข้าไปนะครับแล้วมันก็มีแบบมอสขึ้นเขียวๆสวยดีก็เลยเดี๋ยวมาดูของจริงกันเพราะว่าไม่เคยมาเหมือนกันต้องบอกว่าเชียงใหม่นี่รอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้อะน้ำตกดอยวัดคือไปไม่ครบเยอะจริงๆ วัดอุโมงค์หรือว่าชื่อเต็มวัดอุโมงค์สวนพุทธธรรมนะครับเป็นวัดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่เชิงดอยสุเทพและอยู่ไม่ไกลจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยนะครับวัดนี้ครับสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยพญามังรายนะกษัตริย์ผู้ก่อตั้งเมืองเชียงรายและยังเป็นกษัตริย์องค์แรกของอาณาจักรล้านนาด้วยนะคือท่านเนี่ยนะครับตั้งใจให้วัดนี้เนี่ยเป็นที่พักของพระสงฆ์ที่เดินทางมาจากเกาะลังกาครับและต่อมาเนี่ยนะครับในสมัยของพญากือนาเนี่ยก็ได้สร้างอุโมงค์เพิ่มขึ้นมาในวัดเพื่อให้พระสงฆ์เนี่ยใช้เป็นสถานที่วิปัสสนากรรมฐานนะซึ่งในอดีตเนี่ยนะครับตามผนังอุโมงค์เนี่ยเคยมีภาพจิตรกรรมอยู่ด้วยนะแต่พอเวลาผ่านไปครับก็ทำให้ภาพเนี่ยจางหายไปเกือบหมดแล้วอันนี้เสียดายมากนะฮะปัจจุบันด้านในอุโมงค์นี้นะครับเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปให้ผู้คนเนี่ยได้เข้ามาสักการะกันและถ้าเดินขึ้นไปด้านบนของอุโมงค์นะครับจะเจอกับเจดีย์พระประธานองค์ใหญ่นะซึ่งถือเป็นหนึ่งในเจดีย์ที่เก่าแก่ที่สุดของเชียงใหม่ด้วยมีจุดชมละมั่งละองค์เนี่ยเหรอไหนมีละมั่งอยู่ตรงไหน34หูใหญ่มากนะเนี่ยนี่ฮะเดินมาเจออุโมงค์แล้วเขียวจริงด้วยเนี่ยเป็นอุโมงค์จริงอุโมงค์แบบอุโมงค์มันดูดีมากเลยครับเขาติดไฟดีใช่ไหมแต่ว่าด้วยอุโมงค์มันดูเก่าแก่โอ้ยงงว่าไก่ที่นี่เขากินอะไรกันนะฮะวัชพืชเหรอใช่ไหมพวกคุณกินวัชพืชขึ้นที่นี่เหรอว้าวอย่าพยายามทำสิ่งที่ได้เท่ากับใจแต่ต้องพยายามทำใจให้เท่ากับสิ่งที่ได้ครับโอ้คมเท่อะโลเคชั่นแบบสวยงามอะด้วยความที่ว่ามันเขียวๆอะแล้วก็มีเป็นพระพุทธรูปที่ปรักหักพังนะครับตรงนี้นะครับเขียนไว้ว่าเสียรพระพุทธรูปสกุลช่างพะเยาโดยช่างสกุลพะเยานะครับเมื่อประมาณพ.ศ. 1950 ถึง 2100โอ้
เก่ามาก และที่ทุกคนกำลังเห็นนะครับนี่คือไก่ภูเขานะครับเป็นไก่ที่ใช้ชีวิตคล้ายๆกับแพะภูเขาครับโดยการที่เดินไต่ตามแนวเขาแต่ว่านี่เป็นแนวกำแพงนะฮะนี่พวกเขานะครับตื่นเต้นที่มีมนุษย์เข้ามาใกล้ครับแล้วพวกเขาก็เลือกที่จะเดินลำบากอย่างนั้นทำไมนี่ฮะชีวิตในวัดนะครับหลับสบายนะครับไม่สนใจแม้จะมีใครมายืนถ่ายกล้องแล้วก็พากชีวิตเขาอยู่ก็ตามเขาก็ไม่สนใจนะเพราะว่าเขารู้สึกว่ามนุษย์คนนี้ไม่ได้มีอันตรายกับเขาโอ้นี่ฮะเจดีย์ไปเดินรอบๆได้นะครับแต่ว่าให้ถอดรองเท้าตรงนี้น่าจะเป็นด้านบนของอุโมงค์ที่เมื่อกี้เราเข้าไปนะครับแล้วก็มีศาลาเห็นไหมโผล่ขึ้นมาจากอุโมงค์ฮะแล้วในที่สุดก็ถึงวันที่พวกเขาศึกษาธรรมะอย่างจริงจังนะครับนี่ล้างโคลนที่ติดล้อนะครับตอนนี้ครับออกจากวัดและมาใกล้ๆสนามบินนะตรงนี้เป็นโครงการว่างพอดีก็เลยมานั่งหาอะไรกินก่อนขึ้นเครื่องนะฮะเรียบร้อยครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะขับไปที่สนามบินกันแล้วนะฮะต้องบอกว่านี่เป็นการขับขึ้นไปดอยม่อนเงาะนะครับครั้งแรกของเราครับแล้วก็ยังโชคดีไม่สุดเพราะว่าได้เห็นหมอกแต่หมอกแบบไม่เต็มพื้นที่ครับเขาบอกว่าถ้าช่วงอากาศที่มันแบบเป็นใจเนี่ยหมอกมันจะมาถึงแถวๆหน้าที่พักเลยนะแบบสวยงามอลังการมากนะฮะก็ต้องบอกว่าเราขับขึ้นไปนี่แบบโอ้โหใช้สกิลพอสมควรนะครับแต่ว่าขับสบายครับอย่างที่คนเห็นนะครับว่าตลอดทริปนี้ครับเราเดินทางด้วย Hilux Revo Pre-Runner คันนี้เลยครับบอกเลยว่าทั้งขับสบายครับประหยัดน้ำมันด้วยฮะขับตั้งแต่เนี่ยอำเภอพร้าวนะครับไปแม่แตงไปแม่ริมนะฮะแล้วกลับมาที่ตัวเมืองครับใช้น้ำมันไปไม่เยอะเลยนะครับแล้วก็ตลอดเส้นทางครับต้องบอกเลยว่านั่งสบายด้วยนะถ้าใครครับต้องรถทริปไกลๆนะครับเดินทางไกลๆเนี่ยอยากให้ลองคันนี้เลยนะครับผมสำหรับใครสนใจครับ Hilux Revo Pre-Runner นะครับมีดีลแรงๆประหยัดเหลือๆนะครับมาฝากทุกคนด้วยใครสนใจครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆนะครับได้ที่ description ได้เลยนะฮะแล้วก็ใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับและตอนนี้นะครับถ้าใครกำลังดูใน YouTube อยู่นะครับเรามี Membership นะครับเปิดให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสมัครกันแล้วนะเดือนละประมาณ80 บาทครับคุณจะได้รับเป็นอีโมจิพิเศษที่ใช้ได้เฉพาะสมาชิกและมี Loyalty Badge นะครับซึ่งเป็นชาวบ้านวิลสันนะครับซึ่งแต่ละอันนะครับจะไม่เหมือนกันนะก็จะบอกว่าคุณเป็นผู้สนับสนุนเรามาแล้วกี่เดือนนะครับและเดี๋ยวในอนาคตครับเราอาจจะมีคอนเทนต์พิเศษนะครับสำหรับ Member ด้วยครับก็รอติดตามกันนะเพราะฉะนั้นนะครับใครอยากสนับสนุนเรากับทีมงานครับไปกดสมัครเลย